ตรายนี่ครับมาครับเต็มพื้นเลยครับโอ้ยโทรศัพท์โดนโทรศัพท์อ่ะลูกเห็บเยอะมากครับเครื่องปั่นไฟต้องคนมารออยู่ที่มา